กับเรื่องของคลิปเสียงมีตั้งแต่ตัวคนพูดมีตั้งแต่คนโพสต์คนแชร์อีกท่านหนึ่งเนี่ยแม่อาจารย์ฮะคนที่อยู่ในคลิปด้วยแล้วเหมือนกับเป็นการถามเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งตอบเนี่ยอันนี้ผิดไหมอาจารย์คืออย่างที่เรียนไปนะครับใครที่เป็นคนพูดพาดพิงถึงบุคคลอื่นแล้วเป็นไปในทางที่เขาเสื่อมเสียหายเนี่ยบุคคลนั้นเนี่ยน่าเชื่อได้ว่าน่าจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในคำพูดเป็นคนพูดและพาดพิงแต่อาจจะไม่ใช่คนถามก็ได้ใช่ไหมฮะใช่ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในสายกับอีกหนึ่งท่านนะครับที่ถูกพาดพิงถึงในคลิปนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายดร.สุกิจภูลศรีเกษมดร.สุกิจสวัสดีครับสวัสดีครับท่านตกลงแล้วคุณฟ้าโทรมาหาดร.สุกิจหรือยังฮะไม่ได้โทรครับไม่รับสายครับไม่รับสายเหรอฮะเดี๋ยวผมไม่อยากรับสายเขาทีมงานเราเพิ่งจะคุยกับคุณฟ้าบอกว่าโทรศัพท์ไปขอโทษดร.สุกิจแล้วนะตกลงได้คุยหรือไม่ได้คุยกันแน่เนี่ยไม่มีมันโกหกแล้วเขาจะโกหกเพื่ออะไรดร.สุกิจไม่รู้เลยแล้วเดี๋ยวก่อนนะคือเราตั้งใจไม่รับสายเขาเองแต่เขาโทรมาหาใช่ไหมฮะมีโทรมาแต่ผมตั้งใจไม่รับเองเพราะว่าเดี๋ยวโดนดักฟังอีกกลัวนี่ผวาเลยเหรอดร.สุกิจมันเรื่องไม่จริงดิมันก็ผวากว่าจะทำให้สังคมเนี่ยกว่าจะทำให้เขาสิ้นสงสัยเนี่ยคุณคิดดูดีว่าครอบครัวผมพ่อแม่พี่น้องผมเนี่ยเขาว่าผมชิบหายเลยครับงั้นผมถามอย่างนี้คือเหมือนกับว่าคุณฟ้าก็อยากจะขอโทษดร.สุกิจด้วยเราให้อภัยคุณฟ้าไม่หรือยังไงฮะคนไทยมันก็ให้อภัยอยู่แล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่อยากยุ่งกับเขาครับก็วันนี้ผมก็ไปแจ้งความแล้วนะฮะพอแจ้งความแล้วก็ให้โอกาสเขาเดี๋ยวว่าอีก4 วันก็รู้ตัดต่อไม่ตัดต่อต้องดูก่อนว่าเป็นการตัดต่อหรือไม่ซึ่งตัวคุณฟ้ายืนยันว่าเป็นเสียงเธอจะเป็นการตัดต่อนะฮะแล้วผลที่ออกมาว่าตัดต่อหรือไม่ตัดต่อเนี่ยเราจะดำเนินการยังไงต่อไปเมื่อทราบผลนะครับดร.สุกิจถ้าไม่ได้ตัดต่อก็ต้องดำเนินคดีกับคุณฟ้าดิฮะถ้ามันตัดต่อก็ต้องดำเนินคดีเพิ่มกับคุณอาชียะฮะปลอมแปลงปลอมข้อมูลมาเอาสมมติอย่างแรกก่อนถ้าไม่ตัดต่อก็คือเป็นเสียงที่เธอพูดออกมาจริงๆเนี่ยนะฮะจะไปดำเนินคดีอะไรกับคุณฟ้าครับถ้าไม่ตัดต่อก็ดำเนินคดีดีว่ามันก็ใส่ความเราผมไม่เคยพูดกับเขาอย่างนั้นเลยไม่ได้ไปเป็นอดีตไปเป็นทนายให้กับอดีตนายกนะไม่เคยเข้าไม่ถึงนะฮะไม่จำไม่เป็นครับไม่ได้รู้จักกับครอบครัวของทนายกด้วยไม่เคยรู้จักเลยไม่เคยเห็นแต่ว่าชื่นชมการทำงานของท่านนั่นเองครับและถ้าเกิดว่าเป็นการตัดต่ออันนี้ก็จะไปแจ้งความคุณอัจฉริยะซึ่งความจริงก็แจ้งไปแล้วหรือเปล่าฮะแจ้งแล้วเดี๋ยวพวกนี้ก็แจ้งอย่างฮะเพราะว่าเทปที่ออกมาเนี่ยมันเอามาเผยแพร่มันเข้าคอมของเขาเขาพวกนี้ก็แจ้งอีกเพราะว่าบ้านผมอยู่ที่เนี่ยอยู่แถวเสือใหญ่ผมอยู่คอนโดครับแม้ว่าคุณอัจฉริยะจะเป็นคนเอามาลงในเพจเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเสียงใครอะไรยังไงอันนี้ผิดเหรอแต่ว่าเขายินยอมให้เผยแพร่ไงฮะกฎหมายเขาบอกยินยอมให้เผยแพร่ก็ติดแล้ว5 ปีฮะจำคุกยินยอมให้เผยแพร่แม้ว่าจะไม่ได้มีการระบุข้อความอะไรเพิ่มเติมไปเลยในคลิปเนี่ยนะแม้เขาจะไม่เชื่อแต่เขายินยอมฮะแล้วที่มีการกล่าวหาดร.สุกิจภายในคลิปเนี่ยนะครับคือมีการพูดถึงเนี่ยเอาไว้นอกจากคลิปตัวแรกแล้วแม้กระทั่งคลิปตัวสุดท้ายล่าสุดที่เป็นคลิปตัวที่4ที่อาจจะมีการไปฟ้องร้องกับสื่อไปเรียกค่าเสียหายอะไรด้วยเนี่ยแล้วเหมือนกับว่าดร.สุกิจมีส่วนด้วยอันนี้ชี้แจงสังคมยังไงฮะไม่เคยคือสื่อทุกสื่อเนี่ยที่ผมจะดำเนินคดีเนี่ยเขาประสานมาให้ผมแก้ข่าวให้ผมหรือว่าให้ผมมีโอกาสได้ชี้แจงเนี่ยผมก็ไม่เคยดำเนินคดีคนที่ไปดำเนินคดีกับสื่อเนี่ยโง่ที่สุดในโลกผมบอกแค่นั้นใช่ไหมเพราะว่าเรามีอะไรเราก็ต้องอาศัยสื่อถูกต้องไหมฮะคุณปนายครับดร.สุกิจฮะแล้วก็ไปดำเนินคดีกับสื่อก็คุณโง่ที่สุดนะฮะตกลงผมถามแบบนี้แล้วกันฮะไม่ใช่เป็นต้นคิดเราที่จะไปฟ้องร้องสื่อใช่ไหมผมจะไปคิดทำไมแม้แต่คิดยังไม่กล้าเลยครับชีวิตผมไม่เคยฟ้องสื่อนะฮะครับแล้วอันนี้ได้มีโอกาสบอกคุณฟ้าหรือยังฮะไม่บอกหรอกครับแล้วก็ทุกคดีที่ทีมงานเป็นทนายความก็ต้องถอนหมดแล้วก็ให้เขาหาทนายเข้ามาใหม่ครับ
หมายความว่าอะไรฮะคดีไหนบ้างฮะที่จะมีการถอนเนี่ย มันก็ยังมีคดีอาญานักการอาญาทุจริตเหลืออยู่อีกเรื่องหนึ่ง ครับ ที่เขาฟ้องปอทนะฮะอันนี้ผมก็จะไปถอนเรื่อง แล้วก็ให้เขาหาทนายใหม่ อันนี้เหมือนเราตัดหางปล่อยวัดคุณฟ้าเลยหรือเปล่าฮะจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันเลยหรือเปล่าทุกคดีไหมหรือยังไงฮะคือไม่อยากจะยุ่งแล้ว เพราะว่ายุ่งแล้วถ้ามันยุ่งแล้วมันต้องเปลืองตัว ผมว่าตอนแรกเนี่ยผมสงสารเขามากนะฮะสงสารเขาเพราะว่าเขาเองอ่ะเหมือนก็ถูกทิ้งถูกอะไรแล้วดูดีๆเนี่ย ก็มีเรื่องทำนองชู้สาวหรืออะไรเข้ามา ผมรุ่นพ่อเขาแล้วนะฮะครับก่อนหน้านี้ถึงขนาดเราเป็นทนายให้เขาไหมหรือว่าเป็นแค่ที่ปรึกษาให้เขาเท่านั้นฮะเป็นที่ปรึกษาครับแล้วล่าสุดที่คุณฟ้าเองเนี่ยมีการไปถอนฟ้องในส่วนของท่านไมตรีท่านธิติราชเนี่ยอันนี้ดร.สุกิจแนะนำให้ใช่ไหมหรือยังไงฮะคืออย่างนี้ฮะมันต้องจะถอนฟ้องพร้อมคุณแผนนะฮะตอนนี้คุณฟ้าเนี่ยเข้าไปถ่ายเป็นสิ่งก็เลยไม่นั่นฮะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยผมไปสัมภาษณ์ที่กองปราบนะครับไม่เหมือนกับไอ้เพจดังมันพูดเลยครับตำรวจเขาปฏิบัติเรามาคิดดูอีกทีนะฮะตำรวจเขาไม่มีส่วนได้เสียอะไรเขาเอามือมาชุบผีทำไมอ่ะใช่ไหมเขาก็ปฏิบัติดีในแผนเนี่ยปฏิบัติกับในแผนดีมากเลยผมละอายกับใจด้วยซ้ำไปครับแสดงว่าเหตุผลที่คุณฟ้าไปถอนฟ้องเนี่ยอันนี้ก็เป็นเหตุผลเดียวกับคุณแผนเลยใช่ไหมฮะใช่เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นน่ะแล้วเราจะไปคนดีๆเนี่ยคนดีๆเราก็ต้องเก็บรักษาไว้สิฮะแต่เราไปทำลายเขาได้ยังไงอ่ะครับอันนี้ฮะถามจริงๆนะด้วยความที่คลิปออกมาเนี่ยแล้วมีการพูดพาดพิงในทำนองที่ว่าที่ไปถอนเนี่ยเพราะมีการต่อรองกันเกิดขึ้นมีการต่อรองไหมดร.สุกิจฮะไม่มีครับเพราะว่าวันที่ผมพาแผนไปเนี่ยไม่เจอท่านผู้บัญชาการไม่เจอท่านไมตรีเจอรองชาคิดเนี่ยแค่ไม่ถึงเสี้ยว2 นาทีนะฮะครับแล้วท่านเองก็อัธยาศัยดีมากผมไม่คิดเลยว่าจะมีนายตำรวจถึงขนาดนั้นท่านให้ความสะดวกทุกอย่างนะฮะท่านรองชาคิดนะครับครับการดำเนินการนับจากนี้ไปของคุณฟ้าจะเกี่ยวข้องกับดร.สุกิจไหมหรือว่าตัดขาดกันเลยผมคงไม่ยุ่งกับเขาแล้วครับแล้วก็ไม่เป็นที่ปรึกษาให้เขาด้วยครับอยากฝากบอกอะไรกับคุณฟ้าบ้างไหมครับดร.สุกิจฮะก็บอกว่าให้ทำดีๆเพราะว่าคนเราจะพูดคุณมีสิทธิ์ที่จะพูดนะฮะแต่การพูดของคุณเนี่ยคุณต้องไม่ให้ใครเข้าเสียหายถูกต้องไหมครับคุณไปว่าในตำรวจเนี่ยคุณก็โดนเองผมไม่ได้โดนหรอกเพราะว่าเขาก็ต้องมาถามผมว่าผมพูดจริงหรือเปล่าก็ผมไม่ได้พูดถ้าผมพูดเนี่ยผมก็ลูกผู้ชายผมพูดถูกต้องไหมครับใช่ไหมฮะผมพูดครับใช่ไหมฮะครับต้องชี้แจงไม่อยากชี้แจงกันไปแล้วก็อยากจะมีอะไรจะเกิดก็ว่ากันมาก็ไม่เป็นไรครับดร.สุกิจถือว่ารู้จักคุณฟ้าดีไหมฮะก็ตอนนั้นเองที่รู้จักกันเนี่ยก็ที่โรงแรมพิสมอนนะฮะมีทั้งเจอทั้งคุณแผนคุณเจ๊เกียวแล้วก็ทั้ง2 คนเนี่ยนะฮะทั้งคุณเจ๊เกียวกับคุณแผนเนี่ยครูปิชาแกก็ไปว่าครูปิชาก็ไม่ได้นะฮะเพราะพวกนี้เขาสมัครปัจจัยไปตำรวจเราเป็นพยานเองใช่ไหมแล้วก็จะให้ครูปิชามารับผิดชอบทั้งหมดมันก็ไม่ถูกถูกไหมครับใช่ไหมตอนนี้ผมก็เห็นว่าคุณแผนเองเนี่ยมันไม่ใช่พยานสำคัญครับแล้วก็มาเจอไอ้เพจดังเนี่ยมันก็ใช่ไหมฮะมันก็ใช้มือตำรวจใช่ไหมก็แสดงว่าเพิ่งรู้จักกันจากคดีนี้เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็พอฟ้องไปปุ๊บตำรวจไม่ได้เป็นอย่างนั้นถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเราจะละผมคงไม่ลายกับใจตัวเองหรอกครับผมก็ต้องถอนฟ้องครับเอาละครับดร.สุกิจเวลาจำกัดจริงๆฮะวันนี้ขอบคุณดร.สุกิจมากเลยนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับก็เป็นคำยืนยันชี้แจงนะครับว่าไม่ได้เป็นไปตามคลิปที่มีการกล่าวหาดร.สุกิจแต่อย่างใดทีนี้อาจารย์ฮะด้วยความที่คลิปเสียงตัวนี้ที่มีการเผยแพร่ออกมาปุ๊บเนี่ยมีนักกฎหมายหลายท่านวิเคราะห์กันต่อครับว่าคลิปตัวนี้ด้านหนึ่งเองเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับที่มาหรือเปล่าถ้าเกิดว่าที่มาไม่ชอบเนี่ยอาจจะไปโยงถึงคดีใหญ่ไหมเพราะคดีใหญ่เองก็มีคลิปเสียงหลายต่อหลายคลิปเหมือนกันถ้าหากสุดท้ายแล้วที่มามันไม่ชอบอาจจะทำให้ศาลท่านอาจจะถึงขั้นยกฟ้องได้หรือไม่ถ้าหากคลิปเสียงเหล่านั้นไม่มีน้ำหนักเพียงพอเพราะที่มาไม่ชอบเนี่ยครับครับคือผมเชื่อว่าคณะพนักงานสอบสวนเองเนี่ยการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยคงจะมีความรัดกุมพอสมควรนะครับรวมทั้งคดีการใช้คลิปเสียง
หรือการใช้พยานบุคคลใช้เป็นหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าที่สำคัญคืออย่างที่เราทราบกันดีคือประชาชนให้ความสนใจในคดีถูกไหมครับคลิปเสียงที่มีการปล่อยออกมาล่าสุดไม่ได้หมายความว่าจะไปทำลายความน่าเชื่อถือของสำนวนหลักครับต้องเข้าใจให้ตรงกันนิดหนึ่งสำนวนหลักเองก็ว่ากันไปรวบรวมพยานหลักฐานจนกระทั่งสุดทางแล้วพนักงานสอบสวนกำลังจะมีความเห็นและสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องอันนี้ต้องแยกกันใน2ประเด็นนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าคณะพนักงานสอบสวนที่กองปราบปรามเองเนี่ยของสอบสวนกลางเองเนี่ยประสบการณ์มาเยอะนะพอสมควรทำมาหลายคดีแล้วและคดีนี้ก็คงเป็นอะไรที่ว่าตามข้อเท็จจริงคงจะไม่มีการช่วยใครเพราะว่าอย่าลืมว่าตำรวจเองไม่มีส่วนให้เสียนะครับของที่สอบสวนกลางนะครับแสดงว่าหลักฐานอะไรที่มีมาก็ต้องมั่นใจได้ว่าใช้ต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมได้หมดแน่นอนครับก็ประสบการณ์คงไม่ใช่ทำคดีแรกคงทำมาหลายคดีแล้วล่ะครับครับอาจารย์ฮะแขกรับเชิญทุกท่านที่มานั่งเก้าอี้ตัวนี้ผมต้องถามคำถามนี้แล้วก็ถามอาจารย์เช่นเดียวกันมีโอกาสที่คดีนี้มันจะพลิกไปเป็นอื่นได้ไหมจากนับวันนี้ที่เตรียมจะมีการยื่นส่งถึงอัยการเนี่ยครับคือเท่าที่ติดตามข่าวนะครับพอดีผมไม่ได้เห็นพยานหลักฐานในสำนวนคดีนี้ทั้งหมดนะครับก็ติดตามข่าวเนี่ยแต่เท่าที่ติดตามเนี่ยผมเชื่อว่าความเห็นทางคดีเนี่ยพนักงานสอบสวนเองที่กองปราบปรามที่สอบสวนกลางเองเนี่ยน่าจะเห็นควรสั่งฟ้องผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับครับเห็นอาจารย์บอกว่าคดีนี้เนี่ยดีไม่ดีบทเรียนที่เกิดขึ้นนอกจากสังคมได้รับบทเรียนแล้วตำรวจเองก็ได้บทเรียนเหมือนกันอาจจะทำงานยากขึ้นในอนาคตเลยฮะก็แน่นอนครับในเรื่องของการสืบสวนการใช้พยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยครับต่อไปตำรวจคงจะทำงานยากขึ้นตัวอย่างเช่นเวลาเมื่อก่อนลายพิมพ์นิ้วมือพอเดี๋ยวนี้คนรู้มากขึ้นคนจะไปกระทำความผิดก็ใส่ถุงมือต่อมามีการใช้ภาพจากกล้องวงจรปิดคนรู้มากขึ้นก็ใช้หมวกไหมพรมคลุมหน้าปิดหน้าใส่แว่นดำหรือใส่แมสปิดบังจมูกกับปากฉะนั้นแน่นอนตำรวจต่อไปทำงานมากขึ้นแต่สุดท้ายผมเชื่อว่าประชาชนเองแหละมีความสำคัญที่จะให้ข้อมูลเบาะแสกับภาครัฐกับตำรวจขอบพระคุณอาจารย์กฤษณพงษ์มากนะครับหมดเวลาคนชนข่าวนี้แล้วครับกลับมาพบกันได้ใหม่พรุ่งนี้ 5 โมงตรงโบนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ